เมนูปลาเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณแม่นิยมทำให้เจ้าตัวน้อยนะคะ เพราะในปลามีสารอาหารที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงสมองและย่อยง่ายอีกด้วย วันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูอุดมโอเมก้าสำหรับวัย 10-12 เดือนอย่างข้าวผัดปลาแซลมอนมาฝากค่ะเราจะเริ่มจากผัดเนื้อปลาแซลมอนให้สุกก่อนนะคะ หอมหัวใหญ่ ใส่แครอทแล้วก็ผัดให้สุกค่ะ จากนั้นใส่ข้าวสวยลงไปผัดนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ผัดให้เข้ากันดีนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking นะคะ กด subscribe Kids Kitchen เอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ